สวัสดีค่ะสวัสดีครูเป็ดที่น่ารักนะคะแล้วก็สวัสดีพี่เลี้ยงม้วนเฮลทุกคนค่ะปานะคะปฏิมากรเชื่อสุขค่ะจากจังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้นะคะจะมานำเสนอบทการดำเนินงานโครงการค่ายสร้างสรรค์สร้างสุขนะคะกิจกรรมในค่ายของเรานะคะแล้วก็เอากิจกรรมมาจากค่ายที่เราได้ไปเรียนรู้กับครูเป็ดนะคะแล้วก็น้องๆที่มาค่ายก็ประมาณ20คนค่ะมี4กลุ่มที่มาเข้าร่วมกิจกรรมกับเราก็จะมีกลุ่มจากพื้นที่ที่เราไปทำงานด้วยแล้วก็เลยสร้างแกนนำเด็กและเยาวชนในพื้นที่แล้วก็เลยชักชวนน้องๆนะคะมาค่ายเพื่อที่จะขยายผลเรื่องจิตสำนึกพฤติกรรมสร้างสรรค์นะคะก็มีน้องๆจากตำบลตะเบาค่ะมาจากตำบลหนองอียอมอำเภอฉนงแล้วก็จากปราสาทนะคะจากตำบลกางแอนแล้วก็น้องๆจากเครือข่ายความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุรินทร์ค่ะกิจกรรมอันนี้นะคะเป็นกิจกรรมใครเป็นใครนะคะเป็นกิจกรรมที่เราอยากให้น้องๆนะคะได้รู้จักเพื่อนนะคะโดยการไปถามเพื่อนว่ามีใครเคยดื่มเหล้าไหมมีใครเคยสูบบุหรี่ไหมมีใครเคยเล่นการพนันไหมมีใครเคยใช้ยาเสพติดหรือเปล่าหรือว่ามีใครเคยขับรถบาดเสียวทำผิดกฎจราจรหรือเคยละเลยการให้ความช่วยเหลือคนอื่นนะคะค่ะแล้วก็เรียนรู้เรื่องของ6ประเด็นหลักจิตสำนึกพฤติกรรมสร้างสรรค์นะคะว่ามีอะไรบ้างที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันนะคะแล้วก็จะมีการวิเคราะห์6ประเด็นหลักนะคะถึงความรุนแรงความพร้อมนะคะที่ความเร่งด่วนที่เราจะต้องแก้ไขสำหรับ6ประเด็นหลักนะคะโดยที่เราก็ชวนน้องๆวิเคราะห์เรื่องของความพร้อมในพื้นที่ด้วยว่ามีใครมีเครือข่ายมีอะไรที่ทำเหมือนพวกเราไหมโดยการใช้วิเคราะห์9ด้านนะคะค่ะนี่ก็ต้องนำเสนอกิจกรรมนะคะแล้วก็เรียนรู้เรื่องของการเชื่อมโยงปัญหา6ประเด็นหลักที่เราทำนะคะว่ามันมีความเชื่อมโยงกันยังไงน้องๆในพื้นที่ก็ทำออกมาได้ดีมากเลยค่ะแล้วก็นำเสนอได้ดีมากช่วยกันออกแบบแล้วก็ช่วยกันคิดแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มนะคะซึ่งตอนทำกลุ่มเนี่ยเราก็พาร์ทกลุ่มให้น้องๆได้รู้จักกับพื้นที่อื่นได้แลกเปลี่ยนกับพื้นที่อื่นด้วยนี่ค่ะค่ะแล้วก็ช่วงค่ำๆนะคะก็มาเรียนรู้เรื่องของ critical time นะคะจุดวิกฤตของปัญหาแล้วก็ชวนน้องๆทำเรื่อง critical time สำรวจว่าถ้าจะทำ6ประเด็นหลังก็ให้น้องๆเลือก1ประเด็นที่สนใจนะคะแล้วก็ลองทำไทม์ไลน์ลองทำเรื่องของเวลาตั้งแต่เช้าถึงนอนจนไปโรงเรียนจนกลับบ้านเหมือนที่ครูเป็ดสอนนะคะแล้วก็น้องๆก็ทำออกมาได้ค่ะแล้วก็เขารู้ว่าจะต้องแก้ปัญหาตรงไหนเนี่ยก็ช่วยกันคิดแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมเดียวนะคะแล้วก็มีกิจกรรมที่ส่งเสริมเรื่องของความเป็นผู้นำนะคะเราใช้กิจกรรมเดินเป็ดแล้วก็ยังมีกิจกรรมสันทนาการมีเล่นเกมเพื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง4พื้นที่ด้วยค่ะอันนี้ก็น้องๆนะคะช่วยกันออกแบบพื้นที่จุดเสี่ยงเลยเราชวนน้องๆคุยเรื่องพฤติกรรมชวนเรื่องจิตสำนึกพฤติกรรมสร้างสรรค์แล้วทีนี้ก็ถ้าจะกลับไปทำงานในพื้นที่เนี่ยน้องๆจะต้องรู้จักพื้นที่ของตัวเองด้วยแล้วก็มีการแนะนำเครือข่ายการทำงานในพื้นที่แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยนะคะลองเขียนแผนที่จุดเสี่ยงในชุมชนของตัวเองดูว่าตรงไหนที่มีความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างถ้าเกิดว่าเราจะต้องกลับไปทำงานในพื้นที่เนี่ยเราจะต้องไปทำงานที่ไหนทำงานกับใครแล้วก็ตรงไหนที่เราจัดกิจกรรมนะคะก็มีการนำเสนอจุดเสี่ยงของแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านแล้วก็สุดท้ายวันที่2เนี่ยเราก็มาชวนน้องๆนะคะคิดเรื่องของการทำแผนงานกิจกรรมที่เราจะกลับไปทำในพื้นที่ต่อโดยแต่ละกลุ่มเนี่ยนะคะก็จะมีพี่เลี้ยงในพื้นที่ซึ่งเราก็ประสานงานไว้นะคะเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยสามารถทำกิจกรรมได้กลับไปนำเสนอแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยมีส่วนร่วมในการช่วยขับเคลื่อนกิจกรรมของเด็กๆนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ง่ายๆไม่ยากแล้วก็เด็กๆสามารถลองทำกันเองได้นะคะค่ะส่วนปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการทำงานนะคะก็มีตั้งแต่เรื่องของสภาพอากาศในช่วงเช้าที่ฝนตกนะคะน้องบางคนก็ไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมได้แล้วก็ช่วงกลางวันห้องประชุมเป็นแบบเปิดโล่งอากาศมันก็ร้อนมากแล้วก็เด็กๆก็ไม่ค่อยมีสมาธินะคะแล้วที่เลี้ยงในพื้นที่นะคะที่มาร่วมสังเกตการก็บางคนไม่เข้าใจประเด็นก็ทำให้น้องๆหลงประเด็นแล้วก็ทำให้เกิดความสับสนได้นะคะเรื่องของการประสานงานกับกลุ่มเป้าหมายก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเด็กจะต้องเดินทางไกลแล้วก็ต้องมาพักกับเราก็ต้องขออนุญาตผู้ปกครองทำให้น้องบางคนก็ไม่ได้มาด้วย
โครงการนี้นะคะถ้าจะถามว่าประสบความสำเร็จแค่ไหนนะคะเรื่องของกระบวนการหนูให้ประมาณ 80% ค่ะเพราะว่ากิจกรรมที่เลือกใช้ในค่ายหนูว่าหนูเลือกใช้ได้เชื่อมโยงกันแล้วก็น้องๆก็เข้าใจสามารถทำกิจกรรมได้อย่างราบรื่นนะคะอันนี้ดูจากสิ่งที่น้องๆรีแคปนะคะขอตัวเรียนออกมาว่าเขาเรียนรู้อะไรบ้างส่วนสถานที่อาหารก็ได้รับความอนุเคราะห์อย่างดีนะคะจากมูลนิธิเพื่อสุขภาพชุมชนสถานที่ในการจัดกิจกรรมก็มีความพร้อมทั้งเรื่องของห้องประชุมเครื่องเสียงแล้วก็ที่พักให้ด้วยส่วนกลุ่มเป้าหมายที่เข้ามาร่วมนะคะก็สามารถอยู่ร่วมกิจกรรมได้จนจบแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นแกนนำที่สามารถไปขยายผลในพื้นที่ได้สิ่งที่ได้รับจากการทำโครงการย่อยนะคะได้เครือข่ายในการทำงานในพื้นที่นะคะของจังหวัดเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเยาวชนในแต่ละพื้นที่นะคะแล้วก็กิจกรรมที่เอามาลองจัดเอามาลองทำก็ตัวเองก็ได้มีโอกาสได้เอามาลองใช้ทำให้เห็นเทคนิคเห็นรายละเอียดของการทำกระบวนการแบบที่ครูเป็ดสอนมากขึ้นค่ะแล้วก็ได้มีบางกิจกรรมที่เราตั้งคำถามขึ้นมาใหม่แล้วก็ชวนคิดชวนคุยนะคะซึ่งบางเรื่องก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วน้องๆก็จะมีความมั่นใจมากเวลาที่ได้เล่าเรื่องราวในพื้นที่สิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขค่ะก็คือเรื่องของเวลาในการทำกิจกรรมค่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยแข่งขันเรื่องของเวลาบางทีทำให้น้องแบบทำกิจกรรมนานมากแล้วก็ยืดเยื้อนะคะบางกิจกรรมก็เลยต้องตัดออกเรื่องของการเก็บบันทึกข้อมูลเวลาที่มีการแลกเปลี่ยนกันน้องๆแลกเปลี่ยนพูดคุยกันบางประเด็นน่าสนใจมากแต่ว่าเราไม่ได้มีการบันทึกไว้ไม่ได้มีการพิมพ์หรือว่าเขียนไว้พอเสร็จค่ายก็ลืมไปบ้างแล้วก็เรื่องของการเพิ่มกิจกรรมสันทนาการช่วงพักนะคะเพื่อผ่อนคลายน้องๆเพราะว่าช่วงบ่ายจะอากาศร้อนนะคะแล้วก็น้องๆก็ไม่ค่อยมีสมาธิในการเรียนนะคะการต่อยอดของโครงการถ้าเราไม่ได้เป็นแกนนำในพื้นที่แล้วนะคะก็คือตอนนี้แกนนำสามารถเขียนแผนงานได้แล้วก็สามารถเอาแผนงานที่ไปนำเสนอกับพื้นที่นะคะแล้วก็พื้นที่แล้วก็ทีมที่เลี้ยงในพื้นที่นะคะก็เห็นด้วยแล้วก็ยินดีให้การสนับสนุนกับน้องๆในพื้นที่ด้วยแล้วก็หากว่าไม่ได้เป็นแกนนำแล้วนะคะหลังจากนี้ก็ยังไปเป็นพี่เลี้ยงไปหนุนเสริมไปให้กำลังใจน้องๆได้นะคะแนวคิดการต่อยอดโครงการนะคะปีที่2ค่ะคิดว่าเราจะสร้างวงแชร์ที่เป็นวงแชร์ของกลุ่มเด็กและเยาวชนทั้ง4กลุ่มนี้ก็คืออาจจะมีการเคลื่อนที่ไปเรียนรู้กับน้องๆในพื้นที่อื่นเช่นชวนพื้นที่นี้กลุ่มนั้นจัดกิจกรรมแล้วก็ชวนพื้นที่นี้ไปเรียนรู้ด้วยไปทำกิจกรรมด้วยเพื่อให้น้องๆได้เกิดการแลกเปลี่ยนกันนะคะแล้วก็เรียนรู้การทำงานร่วมกันแล้วก็เห็นประเด็นอื่นๆที่พื้นที่อื่นกำลังทำอยู่นะคะคิดว่าน่าจะช่วยให้การทำงานของน้องๆทำได้ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นอีกวิธีที่เราช่วยกระจายเรื่องของแนวคิดเรื่องของจิตสำนึกพฤติกรรมสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ที่เลือกใช้คนน้อยเพราะว่าการเดินทางก็จะง่ายขึ้นแล้วก็เป็นกลุ่มที่มีความสนิทสนมกันเขาก็จะทำงานด้วยกันได้ดีมากขึ้นค่ะของจังหวัดสุรินทร์นะคะก็มีรายละเอียดจะนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณครูพี่เป็ดนะคะที่สอนอะไรหลายๆอย่างสอนให้เราทำกิจกรรมแล้วก็ขอบคุณพี่เลี้ยงทุกคนค่ะที่ดูแลแล้วก็ติดตามเราตลอดนะคะค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ